ถ้านึกถึงสตรีในสมัยอียิปต์โบราณเรามักจะนึกถึงราชินีผู้สูงศักดิ์อย่างคลีโอพัตราหรือเจ้าหญิงอียิปต์ที่ใช้ชีวิตหรูหราในราชสำนักแต่ทว่าการค้นพบใหม่ที่เมืองดาชูเมืองที่ตั้งอยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไนล์ห่างจากกรุงไคโรเมืองหลวงของอียิปต์ไปทางใต้ราว40กิโลเมตรพบหลักฐานที่จะเข้ามาพลิกภาพจำสตรีผู้สูงศักดิ์แห่งลุ่มแม่น้ำไนล์เหล่านี้ไปเพราะหลักฐานทางนิติมนุษยวิทยาพบโครงกระดูกที่มีอายุเกือบ 4,000 ปีที่ปรากฏร่องรอยของการใช้แรงกำลังมีทั้งร่องรอยการดึงสายธนูบาดแผลจากแรงกระแทกการล่าสัตว์และหลักฐานการใช้มีดอย่างทะมัดทะแมงติดตามเรื่องราวการพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ของผู้หญิงในยุคอียิปต์โบราณว่าแท้จริงแล้วพวกเธอก็มีความเก่งกล้าสามารถและมีพละกำลังสามารถทำสิ่งที่ผู้ชายทำได้ไม่แพ้กันครับข้อมูลทางโภชนาการชี้ว่าการเสริมโอเมก้า 3 เพื่อสนับสนุนการทำงานของสมองควรรับประทานต่อเนื่อง 1-6 เดือนเพื่อรักษาระดับ DHA และ EPA ในร่างกายให้เหมาะสมการเลือกผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานสำหรับการดูแลสุขภาพระยะยาวจึงเป็นหัวใจสำคัญ Quality Omega 3 Norway Ultra Astaxanthin เป็นโอเมก้า 3 คุณภาพสูงจากนอร์เวย์ที่ตอบโจทย์ในจุดนี้และเป็นทางเลือกที่ผมวางใจศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้ที่ charity.asia/abdul-mysterious หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับย้อนกลับไปในช่วงปี 1894 ถึง 1895 นักโบราณคดีชาวฝรั่งเศสชักเดอมอร์แกนได้ทำการขุดค้นสุสานหลวงบริเวณพีระมิดของฟาโรห์อาเมเนมฮัตที่ 2 และอาเมเนมฮัตที่ 3 แห่งอาณาจักรกลางซึ่งการขุดค้นครั้งนั้นได้พบสุสานของสตรีสูงศักดิ์หลายพระองค์ซึ่งเต็มไปด้วยเครื่องประดับทองคำและอัญมณีเลอค่านอกเหนือจากสมบัติเหล่านั้นสิ่งที่สร้างความประหลาดใจอย่างมากคือการพบศาสตราวุธสงครามทั้งคันธนูลูกธนูคาถาและกฤษถูกวางเคียงข้างร่างของพวกเธอในห้องพิธีศพแต่ด้วยอคติทางเพศและมุมมองของสังคมในยุคนั้นอาวุธเหล่านี้จึงถูกสรุปและตีความว่าเป็นเพียงเครื่องราชูปโภคเชิงสัญลักษณ์ที่มีไว้เพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนาหรือเป็นของประดับบารมีในโลกหลังความตายโดยไม่มีใครคาดคิดว่าเจ้าหญิงผู้บอบบางนั้นจะสามารถกวัดแกว่งอาวุธเหล่านี้ได้จริงๆชิ้นส่วนกระดูกของพวกเธอถูกเก็บรวบรวมไว้ในกล่องไม้หมายเลข TR273151B หลังจากนั้นได้เกิดเรื่องน่าเศร้าทางโบราณคดีขึ้นเมื่อกะโหลกศีรษะของพวกเธอที่ถูกแยกส่งไปยังไคโร School of Medicine ในปี 1906 เพื่อทำการตรวจสอบแต่ว่ากลับสูญหายไปอย่างลึกลับทิ้งไว้เพียงปริศนาและกระดูกลำตัวที่ไร้ศีรษะโครงกระดูกส่วนที่เหลือนั้นถูกเก็บลืมไว้ในห้องใต้ดินอันมืดมิดของพิพิธภัณฑ์อียิปต์ณกรุงไคโรโดยถูกตีตราด้วยรหัสทะเบียนสั้นๆว่าเป็นเพียงชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์จนกระทั่งเวลาผ่านไปกว่าศตวรรษในปี 2020 ทีมนักวิจัยนำโดยดร. เซนับ ฮาเซสได้เข้าไปเปิดกล่องใบนี้อีกครั้งโดยพบว่ากระดูกหลายชิ้นยังมีลายนิ้วมือเขียนระบุชื่อด้วยหมึกดำและถูกห่อหุ้มด้วยหนังสือพิมพ์เก่าแก่ทีมวิจัยจึงนำหลักนิติวิทยาศาสตร์สมัยใหม่มาตรวจสอบกระดูกที่หลงเหลืออยู่ซึ่งต่อมาก็ได้นำไปสู่การเปิดเผยความจริงที่พลิกโฉมความเข้าใจในประวัติศาสตร์และทันทีเมื่อเทคโนโลยีการวิเคราะห์ทางชีวโบราณคดีลึกลงไปในพื้นผิวของกระดูกความจริงก็ปรากฏขึ้นว่าอาวุธในหลุมศพเหล่านั้นไม่ใช่แค่ของประดับบารมีการศึกษาการพัฒนาอย่างผิดปกติของจุดเกาะกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นชี้ให้เห็นถึงร่องรอยของการออกแรงอย่างหนักหน่วงและต่อเนื่องในการยิงธนูโบราณร่างกายส่วนบนนั้นต้องรับแรงเค้นมหาศาลจากการประคองคันธนูและการดึงสายธนูย้อนกลับร่องรอยการออกแรงนี้ประทับอยู่อย่างชัดเจนบนโครงกระดูกของเจ้าหญิงนุบโฮเทปและเจ้าหญิงอิตาเวเรตโดยปรากฏรอยนูนขรุขระขนาดใหญ่ที่ปุ่มนูนของกระดูกปลายแขนที่เรียกว่า radial tuberosity และแนวสันเกาะของกล้ามเนื้อที่เรียกว่า supinator crest โดยโครงสร้างเหล่านี้คือบริเวณเกาะของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นที่สำคัญที่ทำหน้าที่หมุนหงายปลายแขนและตรึงข้อศอกให้มั่นคงขณะรับแรงดึงและแรงดีดจากสายธนูนอกจากนี้ในร่างของเจ้าหญิงอิตาเวเรตยังพบการเปลี่ยนแปลงที่เอ็นเชื่อมกระดูกไหปลาร้าและซี่โครงรวมถึงรอยพอกหนาของกล้ามเนื้อหน้าอกมัดใหญ่ pectoralis major และกล้ามเนื้อหัวไหล่ deltoideus ซึ่งข้อมูลนี้สะท้อนภาพการดึงรั้งสายธนูที่ต้องอาศัยพละกำลังจากส่วนอกและไหล่อย่างเป็นประจำ
ยิ่งไปกว่านั้นยังพบความไม่สมมาตรของร่างกายในเจ้าหญิงนุบโฮเทปที่กระดูกปลายแขนและมือขวาพัฒนาแข็งแกร่งกว่าซีกซ้ายอย่างเห็นได้ชัดซึ่งสอดคล้องกับพฤติกรรมการยิงธนูด้วยมือขวาโดยกระดูกฝ่ามือขวาชิ้นที่2ของพระองค์ยังมีลักษณะโค้งงอผิดธรรมชาติอันเกิดจากการปรับโครงสร้างเพื่อรองรับแรงกดบีบซ้ำๆจากการจับคันธนูข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้เชื่อมโยงกันอย่างสมบูรณ์กับคันธนูและลูกธนูจริงที่พบในหลุมศพเป็นการตอกย้ำว่าพวกเธอคือยอดนักธนูหญิงมือฉมังแห่งยุคโบราณเลยทีเดียวครับนอกจากความเชี่ยวชาญอาวุธระยะไกลโครงกระดูกของเจ้าหญิงอีตายังบ่งบอกถึงความซับซ้อนที่น่าสนใจของทักษะการต่อสู้ระยะประชิดในโลงศพของพระองค์มีการค้นพบกริดและคาถาหัวกลมวางอยู่เคียงข้างร่างการวิเคราะห์ทางชีวกลศาสตร์พบว่าบริเวณปุ่มปลายกระดูกต้นแขนด้านในของพระองค์มีความแข็งแรงมากซึ่งเป็นจุดเกาะของกล้ามเนื้องอนิ้วมือชั้นตื้นหรือ flexor digitorum superficialis บริเวณกระดูกฝ่ามือซ้ายชิ้นที่5ยังปรากฏปุ่มเกาะของกล้ามเนื้อ opponens digiti minimi ซึ่งมีหน้าที่ดึงและงอนิ้วก้อยเข้าหาฝ่ามือเพื่อบีบกำวัตถุทรงกระบอกให้แน่นหนาและเมื่อผนวกกับการพบรอยหนาตัวของเยื่อระหว่างกระดูกปลายแขนหรือ interosseous membrane แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเจ้าหญิงอีตามีแรงบีบกำมือที่ทรงพลังและมีการหมุนข้อมือที่คล่องแคล่วลักษณะทางกายวิภาคเช่นนี้เป็นลักษณะจำเพาะของผู้ที่มีการบีบกำวัตถุซ้ำๆและอาจเกี่ยวข้องกับการใช้กริดหรือคาถาในทำนองเดียวกันโครงกระดูกของสตรีไร้นามที่คาดว่าเป็นเจ้าหญิงซาทัสฮอเมริตก็ปรากฏปุ่มเกาะกล้ามเนื้องอนิ้วมือบนกระดูกปลายแขนที่หนาแน่นเป็นพิเศษซึ่งก็บ่งชี้ถึงพฤติกรรมการกำด้ามจับอาวุธอย่างมั่นคงตลอดช่วงชีวิตหลักฐานเหล่านี้พลิกมุมมองในอดีตทำให้เห็นว่าสตรีสูงศักดิ์ของอีโบราณได้รับการฝึกฝนให้มีพละกำลังและความสามารถในการป้องกันตัวที่เทียบเท่ากับบุรุษอาวุธและสมบัติที่พบเคียงข้างร่างของพวกเธอสะท้อนถึงทักษะทางกายภาพความมั่งคั่งและเครือข่ายความสัมพันธ์ระดับโลกของอาณาจักรกลางกริดของเจ้าหญิงอีตาถือเป็นผลงานศิลปะชิ้นเอกโดยด้ามจับทำจากทองคำหุ้มประดับด้วยอัญมณีลาพิสลาซูลีเฟลสปาสีเขียวและคาร์เนเลียนส่วนปลายเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวที่ทำจากลาพิสลาซูลีอย่างงดงามตัวใบมีดทำจากสำริดซึ่งมีรูปแบบที่ได้รับอิทธิพลจากกลุ่มคณาอันในเลวันส์หรือจากครีตสะท้อนให้เห็นว่าช่างฝีมือต่างชาติอาจมีบทบาทในราชสำนักหรือมีการค้าขายข้ามเขตแดนระหว่างอาณาจักรที่แน่นแฟ้นในขณะเดียวกันเครื่องประดับของเจ้าหญิงเคนเมดก็วิจิตรการตาไม่แพ้กันพระองค์มีสร้อยคอทองคำประดับจี้รูปดาวเปลือกหอยและจี้รูปแมลงซึ่งนักวิชาการเชื่อว่าเป็นงานฝีมือสไตล์มิโนอันจากทะเลอีเจียนขณะเดียวกันหลักฐานที่พบยังแผ่ขยายไปไกลถึงดินแดนอื่นมีการค้นพบรูปปั้นสฟิงค์สลักชื่อเจ้าหญิงอีตาไกลถึงวิหารในเมืองกัตนาในประเทศซีเรียปัจจุบันซึ่งชี้ให้เห็นถึงอิทธิพลในการเป็นของขวัญทางการทูตเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรียิ่งไปกว่านั้นบริเวณสุสานดาชูชักเดอร์มอร์แกนยังได้ขุดพบเรือไม้ซีดาขนาดยักษ์ความยาวกว่า10 เมตรหลายลำที่ถูกฝังไว้ใต้ทรายโดยไม้ซีดาเหล่านี้เป็นทรัพยากรล้ำค่าที่ต้องนำเข้าทางเรือจากแถบเทือกเขาเลบานอนบ่งบอกถึงศักยภาพกองเรือทางการค้าและการทูตที่ทรงอิทธิพลในยุคนั้นความยิ่งใหญ่ของทั้งศาสตราวุธเครื่องประดับและซากเรือเหล่านี้ตอกย้ำว่าพวกเธอไม่ได้เป็นเพียงสตรีที่กุมอำนาจอยู่หลังม่านแต่ว่าเป็นฟันเฟืองสำคัญในเครือข่ายอำนาจและการทูตระดับสากลแต่ความกล้าหาญมักจะมาพร้อมกับร่องรอยของความเจ็บปวดการวิเคราะห์ทางนิติพยาธิวิทยาเชิงลึกบนโครงกระดูกเหล่านี้เปิดเผยความจริงที่ว่าสถานะทางสังคมอันสูงส่งไม่ได้ช่วยให้พวกเธอรอดพ้นจากอุบัติเหตุร้ายแรงเจ้าหญิงอิตาเวเรตทรงรอดชีวิตจากอุบัติเหตุที่ทำให้กระดูกซี่โครงถึง3 ซี่หักและกระดูกฝ่าเท้าหักหลายชิ้นในทางการแพทย์ลักษณะการบาดเจ็บรุนแรงเช่นนี้ถือว่าเป็นการบาดเจ็บที่รุนแรงมากในสมัยโบราณแต่สิ่งที่ทำให้โลกปัจจุบันต้องทึ่งคือบาดแผลชะกันเหล่านี้สมานตัวเข้าหากันอย่างเรียบเนียนไร้ร่องรอยการคดงอหรือการติดเชื้อนี่คือหนึ่งในหลักฐานที่บ่งชี้ถึงความก้าวหน้าอย่างมากของวิทยาการแพทย์อียิปต์โบราณสอดคล้องกับการดูแลรักษาที่มีประสิทธิภาพและองค์ความรู้เรื่องของการจัดกระดูกหรือเข้าเฟือกซึ่งความเชี่ยวชาญนี้สอดคล้องกับเนื้อหาในตำราแพทย์โบราณเอ็ดวินสมิธ
พาไพรัสที่บันทึกเทคนิคทางศัลยกรรมไว้เมื่อหลายพันปีก่อนนอกจากนี้ในกรณีของคิงฮอร์ฟาโรห์แห่งยุคเดียวกันก็พบการสมานตัวของกระดูกหักที่มือขวาซึ่งเกิดจากการกระชากอย่างฉับพลันขณะกำอาวุธและรอยแผลเป็นบนกระโหลกศีรษะและแม้แต่เจ้าหญิงเคนเมดก็มีรอยโรคจากการอักเสบของเนื้อเยื่อที่หน้าแข้งจากการกระแทกอย่างแรงบาดแผลแห่งเกียรติยศเหล่านี้ตอกย้ำถึงวิถีชีวิตที่โลดโผนและกล้าหาญลบภาพจำของเจ้าหญิงที่อ่อนแอไปจนหมดสิ้นชีวิตของสตรีราชวงศ์อียิปต์มีความซับซ้อนที่ซ่อนอยู่ในระดับ DNA การประเมินลักษณะทางกายวิภาคของกระดูกสันหลังที่อาจถ่ายทอดทางพันธุกรรมเปิดเผยความจริงอันมืดมิดที่เป็นราคาซึ่งต้องจ่ายเพื่อรักษาอำนาจและสายเลือดที่บริสุทธิ์ธรรมเนียมปฏิบัติในการแต่งงานกันเองภายในเครือญาติใกล้ชิดเป็นที่นิยมอย่างมากในราชวงศ์ยุคอาณาจักรกลางและเป็นผลลัพธ์จากธรรมเนียมปฏิบัติอย่างเข้มข้นตลอดหลายชั่วอายุคนนี้ทำให้สมาชิกในราชวงศ์กลุ่มนี้แชร์ความผิดปกติทางพันธุกรรมร่วมกันหลายประการเจ้าหญิงอีตาเผชิญกับภาวะกระดูกสันหลังไม่ปิดชนิดแฝงหรือสไปนาไบฟิดาออกคันตาขณะที่เจ้าหญิงนุบโฮเทปและคิงฮอร์ต่างก็มีภาวะกระดูกสันหลังเชื่อมต่อกระดูกกระเบนเน็บหรือ sacralization ซึ่งทำให้โครงสร้างเชิงกรานบิดเบี้ยวและทั้งสองพระองค์ยังมีภาวะข้อต่อกระดูกสันหลังไม่สมมาตรซ้ายขวาอย่างรุนแรงหรือ facet tropism นอกจากนี้เจ้าหญิงนุบโฮเทปยังขาดกระดูกสันหลังส่วนคอชิ้นที่ 7 ไปตั้งแต่กำเนิดความลับที่ฝังลึกอยู่ในสายเลือดนี้เป็นเครื่องยืนยันสนับสนุนความเป็นเครือญาติและความเป็นไปได้ของการแต่งงานภายในกลุ่มราชวงศ์ข้อมูลทั้งหมดนี้นำมาสู่คำถามสำคัญทางสังคมวิทยาว่าเหตุใดเจ้าหญิงอียิปต์จึงต้องจับอาวุธและฝึกฝนร่างกายอย่างหนักหน่วงข้อมูลทางประวัติศาสตร์และชีววิทยาชี้ให้เห็นว่าการที่พวกเธอมีร่างกายที่แข็งแกร่งไม่ได้เป็นเพียงการพยายามเลียนแบบบุรุษแต่เป็นเพราะพวกเธอมีบทบาทเชิงรุกที่ทรงเกียรติและจำเป็นต่อความมั่นคงของแผ่นดินการค้นพบนี้มีความคล้ายคลึงกับงานวิจัยโครงกระดูกนักรบไวกิ้งในหลุมศพที่เต็มไปด้วยอาวุธในประเทศสวีเดนซึ่งเคยถูกวิเคราะห์ว่าเป็นศพเพศชายมาตลอดจนกระทั่งวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ว่านักรบผู้นั้นแท้จริงแล้วคือผู้หญิงร่างของนักรบหญิงแห่งบีก้ารหัสหลุมศพ BJ581 ในประเทศสวีเดนได้รับการยืนยันด้วยผลตรวจ DNA ในปี 2017 ว่าโครงกระดูกในหลุมศพที่เต็มไปด้วยอาวุธนั้นแท้จริงแล้วเป็นสตรีและในกรณีของเจ้าหญิงอียิปต์แห่งดาชูก็กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนในทิศทางเดียวกันในบริบทของอียิปต์โบราณสตรีชั้นสูงผู้ดำรงยศเมซูนิซุสหรือพระราชบุตรแห่งกษัตริย์นั้นมีมิติเชิงสัญลักษณ์และพิธีกรรมที่ทรงพลังในเทศกาลเซตซึ่งเป็นพิธีสถาปนาพระเกียรติยศและฟื้นฟูพลังชีวิตของฟาโรห์เจ้าหญิงเหล่านี้มีหน้าที่ถือคันธนูและยิงลูกธนูไปยังทิศหลักทั้ง4เพื่อสะกดและขับไล่สิ่งชั่วร้ายร่างกายที่ผ่านการฝึกฝนและสรีระที่แข็งแกร่งของพวกเธอคือฟันเฟืองสำคัญในฐานะตัวแทนแห่งพลังอำนาจศักดิ์สิทธิ์ของเทพีเนตผู้เป็นเทพีแห่งสงครามและการล่าสัตว์ภาพลักษณ์ของพวกเธอจึงเป็นตัวแทนแห่งความเป็นผู้นำนักรบและผู้ปกป้องระเบียบของจักรวาลซึ่งลบล้างมายาคติเรื่องเพศสภาพของสตรีในยุคโบราณไปจนหมดสิ้นการวิเคราะห์ทางเคมีของวัสดุดองศพพบว่ามีการใช้สารผสมจากกำยานและเรซินสนจูนิเปอร์เพื่อชโลมรักษาสภาพศพซึ่งสารผสมเหล่านี้ไม่ใช่พืชที่หาได้ง่ายในพื้นที่แต่ว่าเป็นทรัพยากรที่ต้องนำเข้าผ่านเครือข่ายการค้าระยะไกลโดยกำยานถูกนำเข้ามาจากดินแดนพุ้นซึ่งตั้งอยู่บริเวณแอฟริกาและคาบสมุทรอาระเบียทางตอนใต้ส่วนสนจูนิเปอร์สำหรับยุคอาณาจักรกลางสนชนิดนี้มักจะถูกนำเข้ามาจากพื้นที่ลุ่มแม่น้ำไนล์ตอนบนเช่นนูเบียและซูดานซึ่งต่างจากยุคอาณาจักรใหม่ที่มักจะใช้สนอีกสายพันธุ์หนึ่งจากซีเรียหรือแถบเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกเมื่อผนวกกับหลักฐานทางโบราณคดีที่ชี้ว่าราชสำนักอียิปต์ได้มีการจัดตั้งคณะสำรวจที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐในยุคนั้นเพื่อเดินทางไปแสวงหายางไม้หอมเหล่านี้โดยเฉพาะยิ่งแสดงให้เห็นถึงความมั่งคั่งและอำนาจของราชสำนักที่ดูแลร่างของพวกเธออย่างประณีตที่สุดเพื่อเตรียมพร้อมสู่ชีวิตนิรันดร์เทคโนโลยีสมัยใหม่ได้คืนสิทธิและเสียงให้กับผู้หญิงที่ถูกประสาทลืมเลือนโครงกระดูกที่เคยถูกตีตราว่าเป็นเพียงชิ้นส่วนมนุษย์ในกล่องไม้ที่ถูกทิ้งขว้างได้ตอกย้ำให้เห็นว่าผู้หญิงเมื่อ 4,000 ปีก่อนมีศักยภาพที่แข็งแกร่งเป
เป็นทั้งนักกีฬานักรบและนักการทูตดรเซนับฮาเซตและทีมวิจัยมีแผนที่จะสานต่อการศึกษาด้วยการวิเคราะห์ DNA โบราณไอโซโทปและวัสดุดองศพด้วยเทคนิคเพิ่มเติมเพื่อศึกษาถิ่นกำเนิดเครือญาติและกระบวนการทำมัมมี่ถือเป็นการพลิกบทบาทและตีความประวัติศาสตร์สตรีโดยเฉพาะในหมู่ชนชั้นสูงในยุคอียิปต์โบราณใหม่ว่าสำหรับพวกเธอนั้นความงดงามและความแข็งแกร่งสามารถหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้อย่างแท้จริง